Ghost Whisperer เป็นซีรีส์อเมริกันแนวลึกลับที่ออกอากาศทางช่อง CBS ตั้งแต่ปี 2005 ถึง 2010 มีทั้งหมด 5 ซีซั่น 107 ตอน ตอนแรกออกอากาศวันที่ 23 กันยายน 2005 และตอนสุดท้ายวันที่ 21 พฤษภาคม 2010 แฟนซีรีส์จำนวนมากอาจไม่ทราบว่าซีรีส์เรื่องนี้แต่งขึ้นจากประสบการณ์ตรงและจริงของเจมส์ แวนปรากซึ่งเป็นผู้ร่วมสร้างและผู้ร่วมอำนวยการสร้างของซีรีส์เรื่องนี้และแมรี่แอน วิงคาวสกี้ซึ่งทั้งคู่เป็นผู้มีสัมผัสพิเศษที่สามารถสื่อสารกับวิญญาณได้แมรี่แอน วิงคาวสกี้ผู้สื่อสารกับวิญญาณชาวอเมริกันเธอยังมาเป็นผู้ให้คำปรึกษาทางเทคนิคให้กับซีรีส์นี้ด้วยเรื่องราวและประสบการณ์ของวิงคาวสกี้เป็นแรงบันดาลใจและถูกปรับนำมาใช้ให้กับตัวละครหลักเมลินดา กอร์ดอนดังนั้นเรื่องราวใน Ghost Whisperer สะท้อนประสบการณ์ตรงของเจมส์และวิงคาวสกี้ผ่านตัวละครหลักเมลินดา กอร์ดอนซึ่งรับบทโดยเจนนิเฟอร์ เลิฟ ฮีวิตผู้สามารถสื่อสารกับวิญญาณและช่วยเหลือพวกเขาเหล่านั้นให้ไปสู่สุคติซีรีส์นี้ได้รับความนิยมอย่างมากจนได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลเอมมี่ 2 ครั้งและยังได้รับรางวัลYoung Artist Award สาขา Best Performance in a TV Series Leading Young Actress นอกจากนี้ Ghost Whisperer ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับรายการโทรทัศน์และภาพยนตร์หลายเรื่องชื่อเมืองแกรนวิลล์ในซีรีส์ถูกตั้งชื่อตามเมืองที่เจมส์ แวนปรากเติบโตขึ้นมามีการใช้สัญลักษณ์รูปผีเสื้อในซีรีส์เพื่อสื่อถึงการเปลี่ยนแปลงและการเกิดใหม่เจมส์ แวนปรากเป็นผู้ประพันธ์หนังสือแนวสื่อสารกับวิญญาณมากมายรวมถึงการพัฒนาตนเองที่ได้รับความนิยมมีการแปลเป็นภาษาต่างๆมากมายและเป็นหนึ่งในผู้สร้างผู้อำนวยการสร้างของซีรีส์ Ghost Whisperer แม้ว่าบทบาทในฐานะผู้สร้างและโปรดิวเซอร์ซีรีส์ Ghost Whisperer จะเป็นอดีตไปแล้วแต่เจมส์ แวนปรากยังคงทำงานในฐานะผู้มีญาณทิพย์นักเขียนและนักพูดโดยเน้นที่การแบ่งปันประสบการณ์และความเชื่อเกี่ยวกับโลกหลังความตายและการพัฒนาจิตวิญญาณเขากล่าวว่าตัวเองมีสัมผัสพิเศษมาตั้งแต่เด็กสามารถมองเห็นวิญญาณและสื่อสารกับพวกเขาเหล่านั้นได้เจมส์ แวนปรากเล่าว่าเขาเห็นวิญญาณครั้งแรกเมื่ออายุ 8 ขวบเป็นภาพมือขนาดใหญ่ที่เปล่งแสงสีขาวสว่างจ้าซึ่งทำให้เขารู้สึกสงบและมีความสุขหนึ่งในหนังสือจำนวนมากที่เขาเขียนชื่อว่า Ghost Among Us ได้เล่าถึงประสบการณ์ในวัยเด็กที่เขาเห็นวิญญาณของปู่ซึ่งเสียชีวิตก่อนที่เขาจะเกิดปู่มาปรากฏตัวให้เห็นและสื่อสารกับเขาทางจิตนอกจากนี้เขายังเล่าถึงประสบการณ์การช่วยเหลือวิญญาณของเพื่อนร่วมชั้นที่เสียชีวิตไปแล้วให้ได้พบความจริงเกี่ยวกับการตายของพ่อของเพื่อนคนนี้มาปรากฏตัวเพื่อขอโทษลูกชายที่ทำให้เขาเข้าใจผิดมาตลอดชีวิตประสบการณ์สัมผัสพิเศษของเจมส์ แวนปรากเจมส์เห็นวิญญาณของปู่มาปรากฏตัวเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคาวบอยและอินเดียนแดงให้ฟังเมื่อเขายังเป็นเด็กหลายครั้งเขาได้เห็นวิญญาณของปู่ซึ่งเสียชีวิตไปก่อนที่เขาจะเกิดมาบนโลกใบนี้ปู่มาปรากฏตัวให้เห็นในห้องนอนตอนกลางคืนและสื่อสารกับเขาทางจิตปู่ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตเมื่อครั้งยังหนุ่มให้เจมส์ฟังมากมายหลายเรื่องหลายปีต่อมาเมื่อเจมส์เริ่มทำงานเป็นผู้สื่อสารกับวิญญาณเขาได้ยินเสียงวิญญาณของปู่กล่าวว่าเก่งมากเจมส์ปู่ภูมิใจในตัวหลานที่สุดและอีกหลายกรณีตัวอย่างเหตุการณ์ที่เจมส์เคยช่วยเหลือวิญญาณที่หลงทางหรือไม่มีทางไปให้ไปสู่สุคติเช่นกรณีวิญญาณของเพื่อนที่ชื่อเดวิดเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถแข่งให้ไปสู่สุคติซึ่งแคนดี้หญิงสาวที่กำลังเศร้าเสียใจจากการเสียชีวิตของคู่หมั้นซึ่งก็คือเดวิดเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถแข่งระเบิดเจมส์เป็นตัวกลางสื่อสารระหว่างแคนดี้กับเดวิดซึ่งเดวิดรู้สึกเสียใจที่เสียชีวิตก่อนที่จะแต่งงานกับเธอเจมส์ยังบอกแคนดี้อีกว่าเดวิดกำลังรอเธออยู่ในสวรรค์เคสต่อมาเจมส์เคยเห็นวิญญาณของหญิงชราชื่อฮิลดาที่เสียชีวิตในโบสถ์ซึ่งเธอมักมาสวดมนต์ที่โบสถ์ทุกเช้าฮิลดาเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายในปี 1970 เจมส์เห็นว่าเธอยังคงวนเวียนอยู่ในโบสถ์เพราะเธอรักการสวดมนต์ตอนเช้ามากเขาจึงเจรจาเปิดทางให้เธอได้เกิดสำนึกรู้ว่าเธอได้หมดวาระบนโลกแล้วเธอจึงเดินทางสู่สุคติได้ในที่สุดเคสตัวอย่างต่อมาเจมส์เคยช่วยเหลือปีเตอร์ทหารผ่านศึกที่เสียชีวิตจากการใช้ยาเกินขนาดให้ได้พบกับจานีสแม่ของเขาซึ่งปีเตอร์รู้สึกผิดที่โทษแม่สำหรับปัญหาทั้งหมดในชีวิตของเขาจนทำให้ตัวเองต้องจบชีวิตลง
เจมส์ได้ช่วยปีเตอร์ให้เข้าใจและรับรู้อย่างลึกซึ้งถึงความรักของแม่ และในที่สุดปีเตอร์ก็สามารถไปสู่สุคติได้ และยังมีตัวอย่างเคสอีกมากมายที่เจมส์ได้กล่าวว่าได้เกิดขึ้นจริงและเกิดเป็นแรงบันดาลใจในการเขียนบทซีรีส์ Ghost Whisperer เช่น การช่วยเหลือวิญญาณที่ยังไม่รู้ตัวว่าตายไปแล้วการสื่อสารกับวิญญาณเพื่อไขปริศนาการตายและการช่วยเหลือวิญญาณที่ยังมีความรู้สึกผิดหรือค้างคาใจกับเหตุการณ์ในอดีตเป็นต้นเจมส์ยังเชื่อว่าวิญญาณสามารถส่งสัญญาณให้เรารับรู้ถึงการมีอยู่ของพวกเขาได้เช่นการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเสียงเคาะกลิ่นที่คุ้นเคยและการเปลี่ยนแปลงของกระแสไฟฟ้านอกจากนี้เขายังเชื่อว่าวิญญาณสามารถปรากฏกายให้เห็นได้ในรูปของแสงสว่างหรือแม้กระทั่งปรากฏกายเป็นรูปร่างมนุษย์ที่สมบูรณ์เจมส์ได้อธิบายเกี่ยวกับมิติคู่ขนานโลกวิญญาณและสวรรค์ไว้อย่างมากมายเขาเชื่อว่าโลกไม่ได้มีแค่มิติเดียวแต่ยังมีมิติคู่ขนานและโลกวิญญาณที่วิญญาณอาศัยอยู่หลังจากความตายสวรรค์ไม่ได้เป็นสถานที่แต่เป็นสถานะของจิตวิญญาณที่หลุดพ้นจากความทุกข์และกิเลสเจมส์ยังระบุไว้อีกว่าโลกวิญญาณแบ่งออกเป็นหลายระดับโดยวิญญาณจะไปอยู่ที่ระดับใดนั้นขึ้นอยู่กับระดับจิตวิญญาณของพวกเขายิ่งระดับจิตวิญญาณสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งเข้าใกล้ความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลมากขึ้นเท่านั้นเขาอธิบายเพิ่มเติมไว้อีกว่าจักรวาลประกอบด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามากมายที่ทับซ้อนกันมิติทางวิญญาณก็เป็นเช่นเดียวกันมีหลายมิติซ้อนทับกันอยู่แต่คนส่วนใหญ่มักไม่ตระหนักถึงมิติเหล่านี้เพราะไม่สามารถรับรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้ง5เจมส์ได้อธิบายว่าโลกวิญญาณเป็นที่อยู่อาศัยของวิญญาณหลังความตายเมื่อเราตายไปจิตวิญญาณของเราจะออกจากร่างกายและเข้าสู่โลกวิญญาณโลกวิญญาณไม่ได้เป็นสถานที่ในทางภูมิศาสตร์แต่เป็นสถานะของการดำรงอยู่ของพลังงานเจมส์อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับการมีอยู่ของสวรรค์ว่าไม่ได้เป็นสถานที่แต่เป็นสถานะของจิตวิญญาณที่หลุดพ้นจากความทุกข์และกิเลสวิญญาณที่อยู่ในสวรรค์จะรู้สึกถึงความสงบสุขและความสุขที่แท้จริงหลายข้อโต้แย้งและหลายเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นกับเจมส์ซึ่งถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปในทางลบหลายคนมองว่าสัมผัสพิเศษของเขาอาจเป็นเรื่องงมงายไร้เหตุผลและไม่สามารถพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์อย่างไรก็ตามเจมส์ยังคงยืนยันว่าสัมผัสพิเศษของเขาเป็นเรื่องจริงและเรื่องราวทั้งหมดใน Ghost Whisperer เกิดจากประสบการณ์ตรงของเขาเองอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆจาก Histozone ค่ะ